ไอ้จริงๆหรอขนาดใส่แมสยังหล่อทะลุขนาดเนี้ยอยากเห็นตอนถอดแมสเลยช่วยถอดแมสได้ไหมคะนาวจะได้ยืนยันว่าเป็นไอ้จริงๆดูผู้ชายคนนั้นนี่หล่อปะนี่แกชอบผู้ชายได้หรอวะก็หล่อขนาดเนี้ยยอมเป็นสาวให้วันนึงก็ได้ขนาดใส่แมสยังหล่อทะลุขนาดเนี้ยอยากเห็นตอนถอดแมสเลยไอ้เอ้าดูท่าเขาน่าจะมีแฟนแล้วแหละแกฉันว่าเดี๋ยวเขาต้องถอดแมสแน่นอนเลยรอขอโทษที่ค่ะไอซ์พอดีรถติดมากไม่เป็นไรครับผมก็เพิ่งมาเลยไอซ์ไม่สบายหรือเปล่าคะเห็นใส่แมสขอเปล่าครับใส่เอาไว้จนเป็นนิสัยอะงั้นช่วยถอดแมสได้ไหมคะนาวจะได้ยืนยันว่าเป็นไอซ์จริงก็ได้ครับผมเหมือนได้รู้ไหมของนี่แหละไอ้ตัวจริงข้าวไปหมดแล้วกินไม่ลงขอบคุณนะครับที่มาตัวจริงนี่คุณน่ารักมากเลยนะครับถูกเคแล้วว่ะคุยมาตั้งหลายเดือนเขาตกใจแล้วอะดิแล้วก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยวิดีโอคอลกันหรอเคยแต่เขาก็คิดว่าใช้ฟิลเตอร์มาตลอดอะจะเจอตัวจริงก็รับไม่ได้เหมือนเดิมก็ฉันบอกแล้วให้ไปดัดฟันเดี๋ยวอายุมากกว่านี้มันจะเข้ายากกว่านะฉันชอบแบบนี้ว่ะฉันอยากหาคนที่รักฉันมาจากข้างในโอ้ยนี่ดูละครห้าโมงเย็นมาหรอไอ้ฟันเนี่ยพิสูจน์แล้วแท้น่ะเออพระเอกก็น่าเหมือนฉันนะแต่ชาวนอกฉันหล่อกว่าถ้าแกจัดฟันอ่ะแกจะหล่อเขาก็ได้ไม่ฉันจะไม่ดัดฟันฉันจะหาคนที่รักฉันจากข้างในตามหารักแท้แบบนั้นเลิกใช้รูปหลอกก่อนแกก็ลงรูปเห็นฟันไปเลยดีจะได้รู้ว่ามีคนอยากนัดเจอแกไหมไม่เอาอ่ะไม่มีหรอกนั่นไงแล้วบอกว่าอยากเจอคนที่รักจริงฉันถึงอยากคุยก่อนนี่ไงเผื่อเขาจะชอบที่ความผิดฉันแล้วมองข้ามฟันอ่ะอยากทำอะไรก็ทำแล้วนี่นัดสาวที่ไหนอีกไหมก็กำลังคุยอยู่มีหลายคนด้วยนะขอได้สักคนละกันพรุ่งนี้ก็มีนัดกับน้องพึ่งคนที่เคยให้ดูรูปอ่ะอ๋อคนนั้นน่ะหรอสวยดีนะฉันเห็นฉันก็ชอบเลยเฮ้ยไม่ได้ฉันจองก่อนแต่ถ้าไม่เวิร์กอ่ะฉันโอนให้แกแล้วกันทำเป็นเลือกได้แกนั่นแหละจะถูกเขาเทแต่คนเนี้ยฉันก็เกินไว้อยู่นะว่าถ้าเจอตัวจริงไม่ตรงปกอ่ะเขาจะว่ายังไงรอดูก่อนแล้วกันเฮ้ยมาดูนี่จริงเหรอเข้าใจแล้วทำไมมีแต่รูปตอนใส่แมสดีใจนะครับที่เพิ่งยอมมาเจอวันนี้อ๋อค่ะที่จริงฉันนัดเพื่อนเอาไว้อะค่ะให้เขามาด้วยได้ไหมฮัลโหลไม่ว่างฮะ
อยู่ที่ฉันหรอเอองั้นเอาขอโทษนะครับเมื่อกี้ว่าไงนะครับพอดีเพื่อนผมโทรมาจะมาเอาของอ๋อค่ะให้เพื่อนคุณไอซ์มาเลยก็ได้นะคะฉันก็นัดเพื่อนไว้เหมือนกันอ่ะงั้นเชิญมานั่งด้วยกันสิครับถ้าเราสองคนนัดเพื่อนไว้งั้นเราแยกขอโทษที่มาขัดจังหวะนะครับและที่หลังอย่าลืมไว้อีกล่ะกุญแจรถตัวเองจะแช้อยู่แล้วนะไปก่อนนะไอซ์ชวนเพื่อนนั่งกินข้าวด้วยกันสินั่งกินข้าวด้วยกันก่อนดิไหนแกบอกว่าจะมาเดทกับเขาไงแล้วให้ฉันมานั่งด้วยทำไมแต่ตอนเนี้ยฉันว่าเขาน่าจะชอบแกมากกว่าเพื่อนมาละนี่เพื่อนพึ่งค่ะปุ้ยนั่งด้วยกันก่อนสิกลายเป็นแกอ่ะได้คู่เดทของฉันไปเลยนะฟิวแต่ฉันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันแต่แกไม่โกรธใช่ไหมที่ฉันกับพึ่งไม่โกรธหรอกแกมีแฟนก็ดีแล้วต่อไปจะได้ติดแฟนแหมแกเองก็มีหวานใจไม่ใช่หรอคุยเพื่อนพึ่งน่ะก็คุยกันอยู่อ่ะฉันยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะไม่เคยมีใครมาชอบฉันจริงจังขนาดนี้แต่ดูปุ้ยเขาชอบแกจริงจังมากเลยนะพึ่งบอกว่าปุ้ยไม่เคยชอบใครจริงจังขนาดนี้ฉันก็ทำตัวไม่ถูกแหละอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีปุ้ยเขาก็คงน่ารักใช่ไหมล่ะดูแกก็ชอบปุ้ยเหมือนกันนี่ดีทุกอย่างแหละแต่ติดเรื่องเดียวปุ้ยเขาขอให้ฉันไปดัดฟันอ่ะก็ดีแล้วนี่ฉันก็เห็นด้วยกับปุ้ยนะแกก็รู้นี่ว่าฉันไม่อยากดัดฉันอยากให้มองที่จิตใจมากกว่าแสดงว่าแกก็ชอบเขาไม่มากพอสินะถึงไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาอ่ะฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครเว้ยฉันจะเป็นตัวของตัวเองแกเป็นตัวของตัวเองก็ดีแต่บางอย่างมันปรับให้ดีขึ้นได้นะการดัดฟันน่ะมันไม่ใช่เรื่องยากและมันก็ดีต่อแกด้วยถ้าแกจัดฟันมานะฉันว่าแกหลอกกว่าพระเอกอีกนะไม่เอาอ่ะให้มันมีไม่ดีสักอย่างทั้งตัวฉันเนี่ยแทบจะ 100% สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วมันให้ตลอดไปเถอะฮัลโหลครับปุ้ยกินแล้วครับจะบ้าเหรอไม่ใช่นกหัวขวานนะพี่จะให้ไปแทนไม้อ่ะไปก่อนนะฮัลโหลครับพึ่งแค่นี้นะพอแพรี่ด็อกของเขาโอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาคุยกับเพื่อนก่อนปุ้ยนี่แกไปชอบไอซ์จริงดิเขาน่ารักดีนะพึ่งฉันชอบเขาตั้งแต่แรกเจอเลยอ่ะเขาเหมือนตัวแพรี่ด็อกดีแกนี่ตาบอดปะเนี่ยไปเทียบกับสัตว์น่ารักน่ารักแบบนั้นได้ยังไงฉันไม่เห็นด้วยนะถ้าแกจะคบกับไอซ์มันอ่ะฉันไม่โอเคแต่แกเป็นคนพาฉันไปเจอเขาเองนะก็ตอนนั้นฉันกลัวนี่กลัวฟันมันจะมาเจาะหน้าก็เลยอ้างให้แกมารับสุดท้ายกลายเป็นแกไปชอบเพื่อนเขาซะงั้นอ่ะนะก็ฟิลมันหลอกกว่านี่แกประหลาดคนน่ารักน่ารักก็ไม่ชอบแต่ชอบคนหน้าเหมือนสัตว์ฟันแท้เลยน่ะอย่ามาว่าแบบนี้นะไอ้อ่ะหล่อที่สุดแล้วเอาจริงนะไอ้อ่ะมันมีดีทุกอย่างยกเว้นปากมันอ่ะอีแกลองนึกสภาพแกจุ๊บจุ๊บกับมันดิอีขนลุกอ่ะบ้าน่ะพึ่งคิดอะไรของแกเนี่ยเลอะเทอะแล้วนะก็ฉันพูดจริงอ่ะแกเลิกชอบมันไปเถอะดูฟันมันดิปุ้ยเอามาเป็นมีดเจาะมะพร้าวได้เลยนะหืมฉันก็จะพาเขาไปดัดฟันอยู่นะแต่ไอ้ไม่ยอมอ่ะโอ้ยอย่างไอ้อ่ะมันก็ดูมีตังค์ถ้าจะดัดฟันอ่ะมันดัดไปนานแล้ว
สงสัยชอบมั้งคิดว่าฟันเหี่ยวแล้วหล่ออ่ะก็หล่อดีนะสำหรับฉันอ่ะแกเองอ่ะตอนแรกก็หลงความหล่อเขาไม่ใช่หรอถึงยอมไม่เจออ่ะก็ตอนนั้นไอ้ไม่ลงแต่รูปใส่แมสนี่ใครจะไปรู้อ่ะนี่ใส่เขาอ่ะก็น่ารักนะดูเอาใจใส่ดีคนที่นิสัยน่ารักแล้วหน้าตาดีก็มีอีกเยอะเพื่อนฉันที่ชื่อกันน่ะมันชอบแกนะเดี๋ยวฉันติดต่อให้เอาปะไม่เอาอย่าตอนนี้ฉันอินกับไอ้เขาแค่คนเดียวสวัสดีครับปุ้ยใช่ไหมผมกันนะครับเป็นเพื่อนพึ่งอ๋อค่ะสวัสดีค่ะผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับคือเพื่อนของพึ่งนี่น่ารักจริงๆอย่างที่พึ่งบอกเลยนะครับพึ่งเขาบอกมาเหรอคะว่าฉันอยู่นี่เปล่าครับผมก็แค่แวะมาเจอพอดีอยากจะทำความรู้จักมานานแล้วคุณปุ้ยโสดหรือเปล่าครับเกรงว่าจะไม่โสดนะครับนี่ใครล่ะครับปุ้ยมองหน้าคนอื่นแล้วหัวเราะแบบนี้เสียมารยาทนะครับปุ้ยมีแฟนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะนี่ไปเอาแก้วหน้าม้ามาเป็นแฟนเหรอคิดอะไรอยู่วะพึ่งไหนบอกว่าเพื่อนโสดไงและที่นัดมาเจอหมายความว่าไงพึ่งนี่นัดเพื่อนมาคุยกับฉันหรอรู้อยู่นี่ว่าฉันคุยกับไอซ์อยู่อ่ะแล้วเลือกใครมาเป็นแฟนก็ไม่รู้สงสัยตอนเด็กจะกินนมเยอะแคลเซียมเลยมาเลี้ยงที่ฟันหมดแล้วฟันของผมอ่ะไม่มีปัญหากับชีวิตคุณหรอแต่เท่าที่เห็นอ่ะมีแค่ปากของคุณนะที่หาเรื่องชาวบ้านพึ่งพาเพื่อนออกไปเลยนะฉันบอกแล้วไงทำแบบนี้ฉันไม่ชอบไม่ต้องอ่ะฉันไปเองเสียเวลาฉันขอโทษนะปุ้ยฉันก็อยากให้แกมีแฟนน่ารักน่ารักอ่ะแล้วไอเขาไม่ดีตรงไหนอ่ะหรือว่าแค่ฟันเขาหย่อนหรอแล้วแกไม่อายบ้างหรอที่เดินข้างผู้ชายฟันเหยินแบบนี้อ่ะคนอื่นเขาจะมองยังไงเขาจะคิดว่าแกไปเกาะผู้ชายกินเพราะหน้าตาแบบเนี้ยไม่น่ามีใครเอาหรอกพึ่งฉันรู้ว่าแกไม่ได้เป็นแบบนั้นไงแต่ฉันกลัวคนอื่นเขาจะมองแกเป็นแบบนี้แกก็หน้าตาดีนะปุ้ยแล้วเพราะเหตุผลอะไรอ่ะแกถึงไปคบผู้ชายหน้าตาแบบนี้ถ้าเป็นเพื่อนฉันจริงอ่ะจะไม่ถามคำถามแบบนี้เลยนะมันก็คงจริงอย่างที่พึ่งพูดแหละใครที่เดินกับฉันก็คงอายที่มีแฟนเป็นอย่างเงี้ยแกก็เห็นแล้วนี่ว่าปุ้ยเขาปกป้องแกขนาดไหนไม่ต้องพิสูจน์ละมั้งว่าเขารักแกจริงไหมฉันขอโทษนะแกไม่โกรธฉันใช่ไหมฉันโกรธใครได้ไม่นานหรอกโดยเฉพาะแกอ่ะฉันขอโทษจริงๆนะที่ไปว่าแฟนแกแบบนั้นอ่ะฉันแค่หวังดีไม่เป็นไรหรอกนะฉันรู้แล้วนี่แฟนแกไปไหนแล้วอ่ะฉันอยากขอโทษแฟนแกด้วยตัวเองเขาไปทำภารกิจอยู่อ่ะไม่พามาเจอหรอกเดี๋ยวแกล้อแฟนฉันอีกฉันไม่กล้าล้อแล้วตอนนั้นน่ะฟิวก็เกือบโกรธฉันเหมือนกันแล้วแฟนแกไปทำอะไรมาแฟนเขาหล่อจังเลยฉันรู้ว่าดัดฟันแล้วหล่อขนาดเนี้ยดัดไปตั้งนานแล้วฉันพูดให้ตายก็ไม่ฟังพูดยังไงเนี่ยมันถึงยอมดัดให้
กับปุ้ยขู่เอาไว้ถ้าฉันไม่ยอมดัดนะปุ้ยเขาไม่ยอมแต่งงานแน่เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าถ้าทำอ่ะมันดีต่อตัวเองขอบใจนะที่ฟังเขาพอไอ้ดัดฟันแล้วหล่อแทบจำไม่ได้เลยนะใช่ฉันพาไปดัดมาเป็นไงล่ะไม่เจอตั้ง 2-3 ปีจำได้หรือเปล่าฟิวไปตามอาหารกันสั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยปุ้ยทำไมไอ้หล่อแบบนี้เนี่ยฉันเสียดายเลยอ่ะเป็นไงล่ะเงาะถอดลูกเสียดายไม่ได้นะแกมีแฟนแล้วโหถ้าตอนนั้นฉันคบกับไอซ์นะตอนนี้ฉันคงมีแฟนที่หล่อที่สุดไปแล้วอ่ะนี่ฟิวแฟนแกก็หล่อเหมือนกันนะแต่แฟนแกหล่อกว่านี่เฮ้ยเสียดายอย่าไปพูดให้ฟิวมันได้ยินนะเดี๋ยวมันงอนฉันว่าหล่อพอๆกันนั่นแหละเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับตามอาหารให้แล้ว